ไว้จำได้หรือเปล่าแต่ฉันจะมองดูเมื่อวันนี้ฝันที่เราผ่านมาหลายปีฉันคนนี้ยังฝันใจยังลืมไม่ได้ได้เล่นคอนเสิร์ตวันนี้แล้วก็ดีใจที่ได้เจอทุกคนว่าจะร้องนิยามคำว่าเพลงพอใช่ไหมแล้วทุกคนโดนไล่ออกนะครับยังไงก็ต้องขอบคุณนะครับน้องๆทุกคนวันนี้ไม่สนุกแน่นอนถ้าไม่มีพวกเขาแล้วก่อนขอเสียงปรบมือให้แซนหน่อยครับ
ขอบคุณมากครับเดี๋ยวให้น้องๆไปพักก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวมาถ่ายรูปกันนะขอเสียงอีกทีนึง